วัสดีค่ะวันนี้เรามานั่งรถไฟบล็อกกันค่ะรถไฟบล็อกที่ไหนคะเนี่ยเลโก้แลนด์แล้วก็เราขอไอ้อะไรเต็มปากเลยกินไปให้ไปแบงค์นี่นี่เป็นทางเข้าเลโก้แลนด์นะคะโรงแรมอยู่ติดกันเลยข้างหลังเป็นมอมีที่กินข้าวเยอะเลยมีที่ให้เด็กเล่นด้วย KFC Burger King อาหารหลักไฮไฟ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  Thank you อยู่ในเลโก้แลนด์แล้วโอ้ยช้างหลากสีมากไปขับรถเบิ้ลๆกันไปถ่ายรูปกับเทียน่ามาAlright, change the gear forward first. แบบเจ๊สู้ Alright, get ready. It's Bumbo Let's just seven so. together in my count. 3, 2, 1. Go, ๆ go, โย go. เจ๊สู้ๆ Bump เจ๊สู้ up and down. ๆปั๊มสู้บอกเจ๊สู้ Bump a little bit harder. Quickly. Come on, keep pumping, up and down, up and down. Bump, bump, bump. Horizontal, number 6 and nobody can go to the fire and pump the water. Go, go, go. Go, go, go. ๆ Pump บอกเจ๊ the สู้ water. ๆเอาเร็วๆบอกเจ๊สู้ๆ Keep pumping. Come on, guys, keep pumping to the fire. Pump, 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 pump. All right, well done, you have rescued the building. Now you can get on your track. Let's go back to the station. Go, go, go. go พัดบอกเร็วถอยแล้วพัดบอกถอยแล้วถอยพัดบอกเร็วบอกเร็วถอยทำไงถอยทำไง Down. Go on, keep moving. 加油, 加油. Well done. And second is truck number 7. Come on, truck number. น้ำบอกป๊าสวัสดีค่ะวันนี้เรามานั่งรถไฟบล็อกกันค่ะ รถไฟบล็อกที่ไหนคะเนี่ยเลโก้แลนด์ แล้วก็เราขอ ไอ้อะไรเต็มปากเลยกินอะไรอะป๊อปคอร์นกินปะมีไหมในปากปั๊บมีไหมเรากำลังนั่งรถไฟชมเลโก้แลนด์กันใช่ไหมคะมีไหมอายไม่มีหมดแล้วเหรอเอาปะสนุกไหมวันนี้สนุกไหมเดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่เลโก้แลนด์เราถ่ายรูปห้องให้ดูกันเนาะโอเคไปแล้วมีเต็มปากถือเองเลย
เอาจริงๆ2 วันก็ไม่ได้แบบว่าเก็บหมดนะ ประเทศไทยแล้วเรือเล็ก ยาวต้องกดใช่ไหม ใช่ กดแล้วมันจะวิ่งอันนี้อย่างเห็นไหมลูกอ๋อฟังเขาว่ามันลอยได้ยังไงย่ารู้ยังมันลอยได้ยังไงมันมีเชือกผูกกับข้างล่างนี่ไงลอยอ่ะเห็นป่ะเขาผูกเชือกข้างล่าง อันนี้เมียนมาอลังการมาก ที่ไหนคุณนายอ่ะอินเดีย ทัชมาฮาลป่ะ ทัสมาฮาลอินเดีย สวยไหมคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ หุ่นเลย อันนี้พระสวัสดิ์ต้องห้ามไง ผู้กอง ผู้โกงอันนี้อยากไปไหมเนี่ยปักกิ่ง ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะกงสีฟ้าใช่โอ้ กดแล้วเขาลำด้วยอ่ะคอนวัดนครธมมีโมอายด้วยอ่ะ ไหน ภูเขาไฟจะระเบิดแล้ว มาแล้วถึงแล้ว เนี่ยภูเขาไฟจะระเบิดแล้ว เห็นไหม อันนี้ลาว ประตูชัยเนี่ยประตูชัย โอ้พี่เขา อาจารย์เนี่ยกดเร็วกดเร็ว ฮะนู่นจับกันแล้วแบบเอาแล้วไงตัวนี้ป้า เปียกใช่ไหมเห็นนี้ป่ะสีไหน อ๋อ มันหมุนออกมา
จะทำรถต้องมีอะไรรถต้องมีล้อก่อนใช่ไหมต้องเป็นชิ้นเตอร์ป่ะทำไงจะได้ล้อมานี่เราป๋าไปยืมล้อมาจากตรงนี้เขาให้ล้อ2 อันแล้วเราเอาล้อเนี่ยทำเป็นรถเราก็ไปปล่อยดีไหมทำรถกันไหมโน่พัดเอาไปเล่นไม่ได้นะลูกเอามาต่อกันต่อรถจะทำยังไงนี่รถมันไม่ยาวขนาดนั้นลูกรถยาวจะลงไม่ได้ต้องเอารถรถไฟเหรอรถไฟไม่ได้ก็จิตจักรเหรอเห็นไหมร้านหน่อยไปเหรอไปรถเร็วรถเอารถจะไปแล้วเวลานั้นไปหลังไปแล้วรถไปไม่ถึงกดปุ่มแล้วก็กดปุ่มยังไม่วางไว้ดิวางไว้กดปุ่มวางไว้ตรงนี้ตรงนี้กดปุ่มไว้ตรงตัวเลขนับถอยหลังกดยัง3กดแล้วรอแป๊บนึงง่ายรอดูไปแล้วโอ้บ๊ายบายเราขึ้นรถไปแล้วต้องนั่งด้วยกันเหรอไม่ได้ฉันต้องไปนั่งกับมามีถอดไม่ได้ cannot take out โอเคตัวเล็กเกินมีจุดหายไปแล้วอันนั้นอันนี้เหรอหายไปแล้วโอ้น้องขี่มั้งให้น้องขี่มั้งเอาเหรอมีจับขึ้นไม่ได้แล้วมันดังตรงไหนอะตรงไหนมันบึ้นๆอะเอาเหรอแล้วเมื่อกี้ธัญญาทำยังไงมีเสียงอันเนี้ยเหยียบอ๋อไม่ต้องเหยียบ2 ข้างแล้วมันจะมีเสียงมามีเหยียบฝั่งไม่มันนั่งทับนี่นั่งทับข้างหลังได้มันมีเสียงอะไรคะอันเนี้ยอุ้ยอ๋อเสียงอะไรเดินขับพัดลมอ่ะป้าอุ้มขึ้นหน่อยแล้วก็เวลาเขาจะไปถึงห้องน้ำที่กระโดดโค้งให้เหมือนนั่งยองหรือห้องเดียวเขาจะปล่อย
อยู่ไหนสีเขียวกับสีส้มเฮ้ยสีเขียวเร็วยิงเร็วธัญญายิงเร็วคะแนนไม่ขึ้นเลยอ่ะมันคืออันไหนวะถูกได้ไหมเนี่ยหรือว่ายังไม่เริ่มอ๋อสีเหลืองของเขามันออกไหมเนี่ยของเขาเหมือนมันไม่ออกเลยอ่ะอันนี้ยิงของเขาเหมือนมันไม่ออกเลยอ่ะ